สั่งอะไรมาก็มันจะเข้าสู่หน้าหนาวแล้วก็เลยสั่งเทรนเนอร์มามีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยก็จะเป็นของ Swift อันนี้เป็นตัวเฟรมจักรยานเขาก็จะมีเฟรมจักรยานมาให้1เฟรมเลยแล้วอันถัดไปก็จะเป็นแฮนด์ก็จะมีคอนโทรลเลอร์ด้วยถัดไปก็จะเป็นที่วางแท็บเล็ตแคร้งที่สามารถปรับได้ก็คือมันจะมีรูอยู่เยอะๆแล้วก็ปรับได้จาก165 170 175มิลแล้วก็ตัวหลักเลยเทรนเนอร์ค่ะของ Wahoo ขาดไม่ได้เพราะไม่งั้นไม่สามารถมันก็เป็นเทรนเนอร์ Wahoo Kicker Core เวอร์ชัน2ที่เป็น Swift Ready เพราะมี Swift Cock มาให้ด้วยอันนี้ก็คือเป็น full set สำหรับ Swift เลยต้องทุกอย่างก็จะเข้าเซตอันสุดท้ายก็เป็นแมทเป็นยางรองมันจะได้เสียงไม่ดังและพื้นไม่เสียคิดมาหมดแล้วถูกต้องแล้วก็สั่งโดยที่ไม่ปรึกษาพีอะไรทั้งนั้น ไปเราไปประกอบกันเถอะมาเราเริ่มจากแกะกล่องเฟรมกันก่อนเลยเปิดมาก็จะเห็นตัวเฟรมแล้วก็แฮนด์ลบาร์สเต็มก่อนเลยแล้วก็จะมีคู่มือเล็กๆมาด้วยส่วนในกล่องเล็กๆเนี่ยเขาก็จะมีสายชาร์จสำหรับตัวคอนโทรลเลอร์ที่จัดระเบียบสายแบบแม่เหล็กบันไดแล้วก็ตัว through axleถัดไปจะเป็นตัวเทรนเนอร์ในกล่องจะมีขาตั้งหน้าและหลังคู่มืออุปกรณ์ชาร์จตัว power adapter เนาะพร้อมปลั๊ก2หัวปลั๊กแบบแรกก็จะเป็นตัว UK เป็น Type G แบบที่2ก็จะเป็นแบบ EU Type F ถัดไปจะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ยึดเฟรมกับเทรนเนอร์เขาก็จะมีมาให้2ระบบแบบ Quick Releaseซึ่งไอตัว Quick Release คือตัวด้านบนเนาะมันจะเข้ากับจักรยานรุ่นเก่าๆหน่อยหรือว่าที่เป็น Rim Brake ซะส่วนใหญ่และเขาก็จะมีตัวแปลงขนาด 130-135 มิลลิเมตรมาให้ส่วนด้านล่างก็จะเป็นแบบ Through Axle ก็ใช้กับจักรยานใหม่ๆที่เป็นพวก Disc Brake ได้เลยจะมีตัวแปลงขนาด 142 กับ 148 มิลลิเมตรถ้าเกิดเราไม่รู้เลยว่าต้องใช้ตัวแปลงแบบไหนแนะนำให้ใช้ไม้บรรทัดวัดระยะที่เขาให้มาในกล่องเพื่อดูขนาดของตัวแปลงที่เขาแนะนำทีนี้เขาจะมี Cassette Spacer หรือที่เรียกว่าแหวนรองหลังเฟืองขนาด 1.8 มิลลิเมตรมาให้ด้วยอันนี้ก็ใช้สำหรับคนที่จักรยานยังคงเป็น8สปีด9สปีดหรือ10สปีดนะคะส่วนถ้าจักรยานเราเป็น11หรือ12สปีดก็ไม่จำเป็นต้องใช้มาต่อกันสำหรับการเซตอัพ Swift Ride เราก็จะใช้ตัวแปลงแบบ Through Axle ขนาด 142 กัน
ส่วนชุดแทนก็จะมาพร้อมกับตัว Swift Play Controller ซึ่งใช้ควบคุมในแอป Swift ได้ เช่นกดพวกเมนู ใช้ Power Up ต่างๆ เปลี่ยนเกียร์และอื่นๆ ถ้าเกิดเราไม่ได้ซื้อตัวเฟรมของ Swift มาแล้วอยากจะใช้จักรยานส่วนตัวก็สามารถควบคุมแอปตรงๆจากมือถือหรือแท็บเล็ตก็ได้ แต่ถ้าอยากได้คอนโทรลเลอร์จริงๆก็ไปซื้อแยกเพราะเขามีขายแยกแล้วเอามาติดตั้งเองขั้นตอนสุดท้าย Swift เขาก็มีแผ่นแนะนำการตั้งค่ามาให้ มันก็จะเลาะตามความสูงของคนขี่แต่มันค่อนข้างเป็นหลักการทั่วไปมากสำหรับคนที่ปั่นจักรยานอยู่แล้วก็แนะนำว่าให้ลองเซตใกล้เคียงจักรยานที่เราปั่นทุกวันดีกว่าอาจจะต้องลองผิดลองถูกนิดหน่อยจริงๆเซตอัพแค่นี้ก็พร้อมปั่นแล้วสามารถปั่นได้เลยแต่เนยมีสั่งแคร้งแบบปรับความยาวได้มาเพิ่มเพราะอยากจะเซตไว้ที่165มิลลิเมตรเขาก็จะมีระยะให้เลือกได้ทั้งหมด5ขนาดเลยตรงนี้จะต้องใช้อุปกรณ์เสริมตอนถอดนิดหน่อยเพราะในกล่องสวิฟต์มันไม่ได้แถมมาให้เนาะแต่ขั้นตอนการติดตั้งก็ไม่ได้ยากค่อนข้างง่ายเลยแหละเพราะเรามีนายช่างใหญ่อยู่ประกอบเสร็จแล้วก็ไม่ได้ใช้เวลาประกอบนานมากค่อนข้างประกอบง่ายแล้วก็มี instruction ทุกขั้นตอนเรียบร้อยค่ะของ Swift Unboxing ของเราซื้อมาแล้วเนี่ยประกอบเสร็จแล้วก็ปั่นด้วยก็ไอตั้งใจซื้อมาเพื่อซ้อมไงปีหน้ายูจะได้พาไอไปขึ้นเขาได้เดี๋ยวไว้เรามารีวิวน้องใหม่อีกทีนึงว่าน้องเป็นยังไงบ้างสำหรับ Unboxing วันนี้ก็แค่นี้กับบ๊ายบายจักรยานอันนั้นก็คือล้อ Fulcrum Shark ซึ่งมันสามารถใช้ได้กับทั้ง road bike แล้วก็ gravel bike เขาก็คงเห็นคนอื่นออกแบบนี้เขาเลยอยากได้บ้าง ส่วนทรงของล้อเนี่ย Fulcrum ก็ทำออกมาเป็นทรงฟันฉลามเราต้องการทำเทสไงเรื่องล้อของเรา